หนึ่งที่ผมกับลิซ่าเมื่อ20 ปีที่แล้วเรามาเยี่ยมประเทศไทยเพื่อที่จะดูว่าพระเจ้าเรียกเราที่จะมารับใช้ที่นี่ไหมเราก็พบ2 คนนี้แล้วก็ในที่สุดตัดสินใจจะมาเมืองไทยแล้วก็ช่วงแรกพี่ฟิลก็เป็นพี่เลี้ยงของผมเพราะว่าผมบอกว่าผมอยากจะเป็นพี่เลี้ยงของน้องคนไทยบ้างแต่ผมไม่รู้ว่าจะทำยังไงพี่ฟิลก็เลยนำผมแล้วก็เราเจอกันที่สวนหลวงอาทิตย์ละครั้งเพื่อที่พี่ฟิลจะสร้างผมในการสร้างสาวกในเมืองไทยแล้วก็หลังจากนั้นประมาณกี่ปีประมาณ 5-6 ปีได้ทำงานกับพี่ซินดี้ในทีมผู้นำวัยวันกรุงเทพแล้วก็รู้สึกว่าเราทำงานด้วยกันสนุกสนุกมากๆครับก็มีพี่ซินดี้เป็นคนสร้างสรรค์มากๆแล้วก็อยากจะแล้วก็เรียกว่าอะไรนะตั้งตารอคอยว่าเราจะได้รับอะไรจากพระเจ้าผ่าน2 คนนี้ในค่ำคืนนี้เชิญครับใช่มันสนุกมากตอนที่เราทำงานด้วยกันโอ้คิดถึงเวลานั้นมากเลยโอเคมีไมโครโฟนไหมคำถามก็คือคนอยู่ในห้องนี้อายุน้อยกว่า30 ปี Can you raise your hand if you are younger than 30 years old? Younger than 30? Okay. น้อยกว่า29ครับยกมือด้วยนะครับ Okay. เชิญค่ะ 29เราก็นับนะครับยกได้ So Phil and I were here before you were born. ก็พี่ฟิลกับฉันเนี่ยอยู่ที่นี่ในประเทศไทยมากกว่าใครบางคนที่นั่งอยู่ในห้องนี้ด้วยซ้ำ 30 years, almost 30 years now. 30 ปีแล้ว So yeah, this is our home away from home. อันนี้ก็เป็นเหมือนบ้านของเรานะไกลจากบ้านจริงๆของเราก็จริง Okay, so why am I not speaking Thai? Because if I've lived here 30 years, I should be able to speak Thai, right? ทำไมฉันยังพูดภาษาไทยไม่คล่องเนาะแม้ว่าจะอยู่ที่นี่มา30 ปีแล้วทำไมนะ Trust me, you do not want me to speak Thai. เชื่อฉันเถอะว่าให้ฉันพูดภาษาอังกฤษดีแล้ว I still try, but I don't feel like it would be very helpful to you this evening if I spoke Thai. ก็พยายามแต่ว่าเชื่อว่าถ้าใช้ภาษาอังกฤษคืนนี้ดีกว่า And why isn't Phil going to speak Thai? แล้วก็พี่ฟิลจะพูดภาษาไทยขอบคุณครับ Because Phil is a perfectionist, and if it's not perfect and he hasn't had time to prepare, he's going to feel like it's not good enough for you. จริงๆพี่ฟิลก็ไม่ได้ใช้ภาษาไทยเขาไปใช้ภาษาอังกฤษนะเพราะว่าพี่ฟิลเนี่ยชอบความสมบูรณ์แบบถ้าใช้ภาษาอังกฤษมันจะช่วยให้สิ่งที่แบ่งปันเนี่ยมันดีมากกว่า And truth is, we've been a year and a half without really speaking Thai very much because we've been traveling all over the world and COVID hit. So แล้วก็ประมาณปีกว่าครับเราไม่ค่อยได้ใช้ภาษาไทยนะเพราะว่าเราท่องเที่ยวไปเรื่อยๆแต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาอยู่ประเทศไทย So I'm sorry that I don't speak Thai, but I'm so grateful for my friend Ban who's here to speak Thai for me. ยินดีครับ Amen. Okay. So tonight the topic is worldview. ก็คืนนี้ครับเราจะพูดถึงมุมมองแบบโลกหรือว่ามุมมองโลกทัศน์ Okay, let me tell you right now, you're going to have to put your thinking hat on because this is not an easy subject to think about or talk about or learn. ก็สิ่งที่เราจะพูดกันในค่ำคืนนี้เราต้องใช้ความคิดของเราเยอะๆนะถ้าใครมีอะไรในหัวเนี่ยก็เอามาใช้เยอะๆเลย We're going to challenge you. เราจะท้าทายทุกคนที่อยู่ในห้องนี้ But you're up for the challenge, aren't you? Come on. มีใครอยากจะท้าทายรับคำท้าทายนี้ไหมครับ You ready to think? พร้อมไหมที่จะใช้ความคิดของเรา All right, let's think. So before we start Worldview, we have a little skit here we want to share with you. Maybe 2 skits. I'm not sure where we're at with that. ก็ก่อนที่เราจะเริ่มครับเราจะมีละครให้ดู1 หรือ 2 เรื่อง So what is Worldview? และอะไรคือมุมมองโลก Oh. อากาศเย็นเหรอใช่ค่ะโอ้ยเจ็บขาโอ้ยหนักมากโอ้
ที่ไหนมาพูดมีแต่อะไรไม่มีอะไร ทุกคนคะช่วยโมด้วยค่ะเขาเขียนโมค่ะทุกคนบอกไปว่าเราเห็นอะไรบ้างคะ จริงไหมไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไร อะไรก็ไม่รู้เนี่ย พี่ปัดนี่รอบนี้ต้นไม้ เอาต้นไม้ที่ไหนมาพูดอ่ะโอ้ยไปเล่นตรงนู้นนะ โอเคจะไปเล่นตรงอื่นละค่ะขอบคุณค่ะ Thank you นักเรียนของโมนะคะที่เตรียมไว้พรุ่งนี้พกแฟนมาหน่อยนะคะขอเอานำแฟนมาด้วยนะคะเชิญเลยค่ะมันต่อไปตุ้งเลยโอ้นี่แฟนเอาแฟนนะคะเอาแฟนมาด้วยนักเรียนอีกคนนึงมาหรือยังเอาอะไรมาคะแฟนเหมือนกันเหรอคะสรุปแฟนไหนถูกคะแฟนนี้เนี่ยแฟน เป็นแฟนจริง แฟนสรุปนี่แฟนไหมคะ ใช่ ก็แฟนแล้วนี่ก็เนี่ยแฟนก็แฟนขอบคุณค่ะ Alright. Thank you. Worldview. So, it's amazing how, oh, let's see, I have one more thing. Where are my glasses? Okay. So here we go. Volunteer. Who wants to be my volunteer? ใครอยากเป็นอาสาสมัครครับเอาแว่นฟรีไปใส่นะครับ อิง ชอบพี่เดียวสั่งไม่ต้องไปให้ต้องดูดีดูดีนะไว้เขินน่ะใส่เลย Okay, so Ing, what color is this rock? ก้อนหินนั้นสีอะไรอิง ออกสีแบบเหลืองๆนิดๆค่ะ Lưng lưng, nịnh nịnh. จริงเหรอจบแล้วใช่ไหมจบแล้ว Chị đèn. แล้วก็ Chịอะไรนะ Chịเหลือง ช่วยเอา take your glasses. Okay, สีอะไรคะสีขาวใช่ So, the way that we see things can be very different. ก็บางครั้งครับสายตาของเรานะมองบางสิ่งบางอย่างเนี่ยแตกต่างกันมาก We're looking at the same thing, but somehow we see something different. ๆแม้ว่าเราอาจจะมองสิ่งเดียวกันนะแต่ความคิดของเราเมื่อเรามองเนี่ยมันไม่เหมือนกันเลย Okay, so our worldview, what is it? ก็มุมมองโลกของเราคืออะไร Well, it's basically the way that you see the world and how things work. มันก็คือมุมมองที่เรามองสิ่งต่างๆรอบตัวของเราครับแล้วก็ทำออกมาเป็นการกระทำ So, philosophy, ไม่ว่าจะเป็นหลักความคิด religious หรือ beliefs, ว่าหลักความเชื่อทางศาสนา หรือ politics. แม้กระทั่งการเมือง It also includes assumptions that we make about things. For example, assuming that everyone thinks the way that we think. มันก็เกิดขึ้นแล้วก็บางครั้งมันเกิดขึ้นจากการความคิดของเราเองใช่ไหมครับที่คาดคิดว่าสิ่งนี้น่าจะเป็นแบบนี้นะเราคิดว่าทุกคนเนี่ยมีความคิดแบบนี้ But maybe they don't. แต่ว่าจริงๆก็เขาอาจจะมีความคิดที่แตกต่างก็ได้ For example, Mo saw something completely different than Ban did. ก็เมื่อกี้เห็นไหมครับในละครนะโมเห็นบางอย่างที่แตกต่างกับปาน So so that's basically. It also includes what we believe is right or wrong. แล้วก็มันรวมถึงว่าเราเชื่อในอะไรนะว่าอันนี้ถูกสำหรับเราหรืออันนี้ผิดสำหรับเรา Where did we come from? What you think where you thought we came from, or you think we come from, or I think we came หรื from. อว่าจะเป็นความเชื่อของเรานะว่าตัวเรามาจากไหนใครเป็นคนสร้างเรามาหรือว่าของพี่ซินดี้นะมาจากที่ไหน And what about our purpose in life? แล้วก็ชีวิตของเราครับมันมีจุดประสงค์อะไร My worldview of my purpose in life and yours may be very different. แล้วก็มุมมองโลกที่กำลังบอกเราเนี่ยมันเป็นจุดมุ่งหมายในชีวิตของเราหรือเปล่าหรือว่ามันแตกต่างกว่านั้น So basically, it's what we believe is real or true. It's what we believe is real or true. ก็มุมมองโลกครับที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยก็คืออะไรที่เราเชื่อว่ามันเป็นความจริง And we have a worldview that can be very different based on how we were raised.
แล้วก็ like the families that we come from, แล้วก็มุมมองโลกของเราแต่ละคนเนี่ยมันจะแตกต่างกันมากนะขึ้นอยู่กับว่าการเติบโตของเรา or our culture, the country that we come from, หรือว่าวัฒนธรรมที่เราเติบโตมา or even how society teaches us to หรื be. อว่าแม้กระทั่งสังคมรอบข้างที่สอนเรา Bill? ไปครับพี่ฟิวครับ Where am I? Okay. So, one thing that helps us understand worldview is this statement that ideas have consequences. ก็สิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้เราเข้าใจกันว่ามุมมองโลกมันแตกต่างยังไงแล้วก็คือความคิดของเราเนี่ยมันมีผลกระทบ What we think and the way we think will lead to consequences. ความคิดของเราหรือสิ่งที่เราเชื่อนั้นมันจะส่งผลในการกระทำของเราออกมาเป็นผลกระทบในชีวิตของเรา So let's think of an example. The creation and environment. ก็ให้เรานึกถึงสิ่งทรงสร้างของพระเจ้าแล้วก็ธรรมชาติรอบตัวของเรา If the idea in my mind is ถ้าความคิดที่อยู่ในหัวของเรา the environment is not my responsibility, ธรรมชาติเนี่ยไม่ใช่ความรับผิดชอบของตัวเรา that will lead to certain actions. แล้วก็นั่นแหละจะทำให้เราส่งผลในการกระทำของเราที่มีต่อธรรมชาติ But if the idea in my mind is the environment is my responsibility and our responsibility to take care of it, ถ้าเราเชื่อว่าความรับผิดชอบของเราเนี่ยมีต่อธรรมชาติเราก็จะส่งผลที่จะรับผิดชอบต่อสิ่งทรงสร้างของพระเจ้า that will lead to different actions. มันก็จะเห็นไหมครับว่ามันแตกต่างทางความคิดของเรา So, we see this picture, ก็ดูรูปนะครับดูตามรูปเลย and what do you see เห็นอะไรบ้าง behind the houses in the water? ก็เห็นนะครับหลังบ้านเนาะขยะเต็มไปหมดเลยนี่เหมือนคลองแถวบ้านคุณเลย This is What's in the water? และอะไรอยู่ในน้ำครับอะไรอยู่ในคลอง Garbage. ก็ขยะ Okay, that is because the thinking of the people is that it's not my responsibility what that water looks like. สิ่งที่เกิดขึ้นครับเพราะว่าคนเขาไม่ได้มีความรับผิดชอบต่อสภาพแวดล้อมที่เขาอยู่เนาะเขาก็เลยปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ I've seen so many times people take some garbage and throw it out their window of their house. ก็เห็นหลายครั้งเนาะที่คนเนี่ยทิ้งขยะโยนออกมาจากนอกหน้าต่างบ้านของตัวเอง Now your generation is starting to see things differently. แล้วก็เชื่อว่ายุคของเราเนี่ยทุกคนที่แตกต่างมันจะมีสิ่งที่แตกต่างเกิดขึ้น But for some reason, these people don't feel it's their responsibility to take care of this water. แต่ว่าคนที่อยู่ในโลกเขายังมีความเชื่ออยู่นะว่าไม่ใช่ความรับผิดชอบของเขาที่มีต่อสภาพแวดล้อม It might be because of something they've been taught. อาจจะเป็นเพราะว่าเขาถูกสอนมาอย่างหนึ่ง It might be because they're so poor they just don't feel like they can do anything. หรือว่าเขาคิดว่าเขายากจนเนาะก็เลยไม่ใช่ความรับผิดชอบที่เขาต้องมาพัฒนาสภาพแวดล้อมที่เขาอยู่ So we're not trying to judge these people. We're just recognizing that there is an action that comes from their thinking. เราก็ไม่ได้ตัดสินนะครับแต่ว่าเรากำลังพูดถึงว่ามันมีผลกระทบจากความเชื่อแล้วก็ส่งผลในการกระทำของเรา Now let's look at this photo. แล้วรูปนี้แหละครับ This is a city in Spain. อันนี้เป็นเมืองหนึ่งในประเทศสเปน Cindy and I had the opportunity to travel in Spain last year. ก็ผมกับซินดี้เนาะมีโอกาสได้ไปเยี่ยมที่เมืองที่ประเทศสเปนเมื่อปีที่แล้ว And almost everywhere you go, it looks like this. แล้วก็ทุกที่ที่เราไปในประเทศสเปนก็จะเป็นแบบนี้ What do you not see in this photo? อะไรคือสิ่งที่เรามองไม่เห็นในรูปเลย There's no garbage. ใช่ครับมันไม่มีขยะเลย Why is there no garbage? แล้วคิดว่าอะไรจึงทำให้มันไม่มีขยะ Something in their worldview says it is our responsibility to take care of creation. เพราะว่ามุมมองเกี่ยวกับโลกของเขาในความคิดเนาะมันสอนให้เขารู้ว่าเขาต้องมีความรับผิดชอบในสภาพแวดล้อมที่เขาอยู่ So we never throw garbage on the ground. พวกเขาก็ไม่สามารถที่จะโยนขยะออกมาตามท้องถนนได้ In fact, I just remembered, in the cities in Spain, ก็มีอย่างหนึ่งครับผมจำได้เนาะเมืองในประเทศสเปน the garbage cans are under the ground. แล้วก็พวกถังขยะต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ใต้ดิน You put your garbage in I think it was like a
tall. It's like a shoot that came up. You put it in there, but it went into a tank under the ground. ก็เราทิ้งขยะลงไปตามที่ที่เขาให้เราทิ้งใช่ไหมครับแล้วมันก็จะลงไปเก็บสะสมอยู่ใต้ดิน So the street is clean. แล้วก็ถนนทั่วไปของเราก็จะสะอาด So they have a different worldview. เพราะว่าพวกเขามีมุมมองโลกที่แตกต่าง It probably comes from, even if they're Christian or not Christian, ไม่ว่าเขาจะเป็นคริสเตียนหรือไม่เป็นคริสเตียน it comes from a biblical concept from Genesis when God said He created all these things and they were good. ก็แต่ว่าพวกเขาครับก็มีหลักความเชื่อน้อมตามในแบบพระคัมภีร์นะในปฐมกาลที่พระเจ้าบอกว่าทรงสร้างทุกสิ่งแล้วก็พระองค์บอกว่าสิ่งนี้ดีมาก And then God put the man and woman in the garden and He said, take care of it. แล้วก็พระเจ้าทรงสร้างผู้ชายและผู้หญิงให้ดูแลสวนของพระองค์ So a Christian worldview that's following really God's principles is one that says we believe we should take care of what He created. It's a gift to us and it's good. ก็มุมมองแบบคริสเตียนนะหรือว่ามุมมองตามพระคัมภีร์เนี่ยเรามีความเชื่อว่าเราต้องรับผิดชอบในสิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างทุกอย่าง So what will you do the next time you see a plastic bottle lying on the floor on the street in front of the base? แล้วเราจะทำยังไงครับถ้าเราเห็นขยะเนาะอยู่ตามท้องถนนใกล้ๆบ้านของเราเองเนี่ย Will we see it and think that's not my responsibility? เราจะมองขยะแล้วก็ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะเก็บ Or will we see it and think God created this earth, I want to keep it clean? หรือว่าเราจะมีมุมมองแบบพระคัมภีร์นะว่านี่คือสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบแล้วเราอยากเห็นความสะอาดเกิดขึ้น Let's look at 2 Bible verses. ก็เดี๋ยวเราจะดูข้อพระคัมภีร์2ข้อด้วยกัน Can someone from this table read that one out loud? ขออาสาสมัครคนไทยครับอ่านตรงนี้ด้วย โมอ่านค่ะจงรักองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระเจ้าของท่านด้วยสุดใจของท่านด้วยสุดจิตของท่านด้วยสุดกำลังของท่านและด้วยสุดความคิดของท่าน Okay, thank you. What is the underlined part? อะไรคือสิ่งที่ขีดเส้นใต้เน้น สุดความคิด With all your mind. โดยสุดความคิดของเรา Not only do we love God with all our heart, but we want to love Him with all of our mind. เราไม่ได้รักพระเจ้าแค่สุดใจของเราครับแต่ว่าสุดความคิดของเราด้วย This next verse ก็ข้อต่อไปครับ from Romans. จากโรม Can I have a guy from this table read that verse? ขอผู้ชายหล่อๆครับจากโต๊ะนี้สักคนครับ Of course. อ่านบทนี้ได้ครับนี่ครับนี่ อย่าลบเลียนแบบยุคนี้แต่จงรับความเปลี่ยนแปลงจิตใจแล้วปฏิสัยท่านที่เปลี่ยนมาเพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของเจ้าจะได้รู้ว่าอะไรดีอะไรชอบแล้วก็อะไรดีเพื่อประเทศ Okay, thank you. ครับ So the Apostle Paul is telling us to be transformed by the renewing of our minds. ก็อาจารย์เปาโลครับบอกเราว่าเราต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงความคิดของเรา And as we're transformed by the renewing of our minds, then we will know what God's will is. แล้วเมื่อเราได้รับการเปลี่ยนแปลงทางความคิดของเราเราจะรู้ว่าอะไรคือน้ำพระทัยของพระเจ้า So God wants to change our minds, change our thinking. พระเจ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงมุมมองความคิดของเรา It doesn't matter where we come from, there are things in our own thinking, our own worldview that does not match God's thinking. ก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามาจากที่ไหนครับแต่ว่ามันมีความเชื่อของเราหรือมุมมองความคิดตามโลกของเราเนี่ยที่ไม่ตรงกับมุมมองตามพระคัมภีร์ So becoming a kingdom disciple means allowing God to change our thinking about everything. เมื่อเราทุกคนเข้ามาในอาณาจักรของพระเจ้าในฐานะสาวกของพระองค์เราต้องยินยอมให้พระเจ้านั้นเปลี่ยนแปลงมุมมองความคิดของเรา It doesn't happen all at once the day we receive Christ. ก็มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นทันทีทันใดเมื่อเรารับพระเจ้าเข้ามาในชีวิต It takes the rest of our lives. แต่ว่ามันใช้ตลอดทั้งชีวิตของเราเรียนรู้ไปเรื่อย And so this is why worldview is so important. ๆและนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมมันจึงสำคัญมากที่เราจะต้องรู้จากมุมมองแบบโลกแล้วก็มุมมองแบบพระคัมภีร์ Now because of this, YWAM has a foundational value to remind us to have a biblical worldview. ก็ในวัยแวมครับเรามีค่านิยมที่จะย้ำเตือนให้เรามีมุมมองแบบพระคัมภีร์ Because this is a YWAM base, this is a YWAM training.
อันนี้ก็เป็น YWAM base แล้วก็เป็นการอบรมของ YWAM So this is what our YWAM value says. อันนี้คือสิ่งที่ค่านิยมของเรา Can someone from this table ขอ read that in Thai? ขอสักคนครับจากโต๊ะนี้อ่าน In a loud voice. เสียงดังด้วยนะครับ มีมุมมองและทัศนคติตามพระคัมภีร์ทั้งหมด Yes. มาแบ่งเพื่อให้มีทัศนคติตามพระคัมภีร์เราเชื่อว่าพระคัมภีร์แบ่งแยกอย่างชัดเจนระหว่างความดีและความชั่ว สิ่งที่ถูกต้องและสิ่งที่ผิด ความประพฤติในทุกด้านของชีวิตที่เน้นในฝ่ายวิญญาณโดยไม่ด้อยไปกว่างานธุรกิจทุกสิ่งที่ทำด้วยการเชื่อของพระเจ้าถือเป็นฝ่ายวิญญาณทั้งสิ้น เราแสวงหาโอกาสที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้า ด้วยสิ่งที่เราทำด้วยการตัดเตรียมคนทั้งชายและหญิงของพระเจ้าแล้วส่งพวกเขาออกไป เพื่อทำหน้าที่รับใช้และมีอิทธิพลด้านดีในทุกสถาบันของสังคม Thank you. ครับ That is our value in YWAM regarding our worldview. อันนี้ก็เป็นค่านิยมหนึ่งครับที่พูดถึงย้ำเตือนให้เรามีมุมมองแบบพระคัมภีร์ Now, there are 4 foundational truths that come from the Bible that help us to have a right worldview. ก็มันมีความเชื่อพื้นฐาน 4 อย่างที่มาจากพระคัมภีร์ที่จะช่วยให้เรามีมุมมองตามแบบพระคัมภีร์ These are not Bible verses. อันนี้ไม่ใช่ข้อพระคัมภีร์ This is a principle that we see all through the Bible. แต่ว่านี้เป็นหลักการที่เราสามารถมองเห็นได้อยู่ตลอดทั้งพระคัมภีร์ And I just want to mention them quickly. ก็เราจะแนะนำให้รู้จักอย่างรวดเร็ว The first one says, God is infinite and personal. ก็อย่างไรครับพระเจ้าไม่มีความจำกัดและเป็นส่วนบุคคล What does that mean? มันมีความหมายว่าอะไร God is not limited. He is bigger than we can imagine. พระองค์ไม่มีขีดจำกัดพระองค์ทรงยิ่งใหญ่เกินกว่าความคิดของเรา He has more power than we can imagine. พระองค์ทรงเปี่ยมด้วยพลังมากกว่าที่เราจะคิดได้ But He is relational. แต่ว่าพระองค์เน้นในเรื่องส่วนบุคคลความสัม He พั is นธ์ a person and He wants us to know Him. พระองค์ทรงเป็นบุคคลและอยากให้เรารู้จักพระองค์ Number 2, อย่างที่สอง man is finite and personal. แต่ว่ามนุษย์มีความจำกัดและเป็นส่วนบุคคล So, we are not infinite. ก็พวกเราครับทุกคนเนาะไม่มีความจำกัดในชีวิต We are very, very limited. พวกเรามีข้อจำกัดในชีวิตมาก We don't understand this much about God. ๆเรามีความรู้เกี่ยวกับพระเจ้าแค่นี้เอง We don't have this much power compared to God. แล้วก็เราตัวเล็กนิดเดียวถ้าเทียบกับพระเจ้า But แต่ว่า He also created us relational แต่ว่าพระองค์สร้างเราให้เหมือนพระองค์ที่จะมีความสัมพันธ์ so that we can know Him. เพื่อที่เราจะรู้จักพระองค์มากขึ้น So, in terms of being personal and relational, we are like God. ก็ในความเป็นบุคคลตรงนี้เราทุกคนเหมือนกับพระเจ้า But in terms of limitations, we are not like God. แต่ถ้าพูดถึงความจำกัดเรานั้นแตกต่างกับพระเจ้าโดยสิ้นเชิง You cannot walk on air. เราไม่สามารถเดินบนอากาศได้ You cannot fly to the moon. เราก็บินไปดวงจันทร์ไม่ได้ God can do all those things and more. แต่ว่าพระเจ้าสามารถทำได้แล้วก็มากกว่านั้นด้วยซ้ But He can also get right in your heart and talk to you as His only child. ำแต่ว่าพระองค์สามารถที่จะมาพูดกับเราในจิตใจของเราเหมือนเราเป็นลูกที่รักของพระองค์เลย Number 3, อย่างที่สามครับ truth is constant and knowable. ก็ความจริงไม่เปลี่ยนแปลงและสามารถรู้ได้ Truth does not change. ก็ความจริงไม่มีวันเปลี่ยนแปลง What God says is true is always true. อะไรที่พระเจ้าบอกว่าเป็นความจริงมันก็จริงเสมอไป And we can know it. แล้วเราก็รับรู้มันได้ In today's world, ในโลกปัจจุบัน a lot of this generation believes that truth can change. It's just whatever you believe is good for you. แล้ว That's true. คนในยุคนี้เขามีความเชื่อนะว่าความจริงมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้เพื่อให้ปรับเข้ากับชีวิตการดำเนินชีวิตของเราแต่ละคน But God says truth doesn't change and you can know it because it all comes from Him. แต่ว่าพระเจ้าบอกว่าความจริงนั้นไม่มีวันเปลี่ยนแปลงแล้วเรารับรู้ได้เพราะว่าทุกความจริงมาจากพระเจ้า
And lastly, human beings are responsible and our choices have consequences. แล้วก็สุดท้ายครับมนุษย์ต่างมีความรับผิดชอบและการเลือกของเรามีผลต่างๆตามมา The things we do cause things to happen, and we have choices. แล้วก็การกระทำของเราส่งผลในชีวิตของเราเราสามารถตัดสินใจเลือกทางไหนก็ได้ Many people in today's world, or maybe people from who are still following Buddhist religion, for example, they may think, whatever happens, it was just going to happen. There's nothing I can do to change it. ก็ไม่ว่าจะเป็นคนในโลกนี้ใช่ไหมครับหรือว่าคนที่เชื่อตามศาสนาพุทธตอนนี้นะไม่ว่าการตัดสินใจความเชื่อของเขาคืออะไรผลกระทบก็จะตามมาในการกระทำของเขาแบบนั้น God says you have a choice. พระเจ้าบอกว่าเราเป็นคนเลือก You make decisions, and He will work around those decisions, but your decisions will have consequences. ก็เราสามารถตัดสินใจทำสิ่งต่างๆได้ด้วยตัวเองครับแต่ว่ามันจะมีผลที่ตามมาจากการตัดสินใจของเราแน่นอน Okay, and then lastly, in a Christian worldview, or well, some people's worldview says that spiritual things are with God, and there's other things are not spiritual. แล้วก็ในความคิดของคนคริสเตียนที่เขามีหลายคนที่คิดว่าอะไรที่เป็นฝ่ายวิญญาณเนี่ยก็อยู่กับพระเจ้านะอะไรที่ไม่ใช่ก็แยกออกไป Going to church is spiritual, going to my job is not. ก็ถ้าเราไปโบสถ์ใช่ไหมครับก็เป็นการที่เราไปทำฝ่ายจิตวิญญาณนะแต่ว่าถ้าไปทำงานปกติเนี่ยก็ไม่ใช่ What happened to my slide? Okay. Going to school, is it spiritual or not spiritual? ถ้าเราไปโรงเรียนครับมันเป็นเกี่ยวกับโลกฝ่ายวิญญาณหรือว่าเป็นโลกธรรมดา What do you think? Who created learning? ใครให้สติปัญญาในการเรียนรู้กับเรา Who created teaching? ใครเป็นคนคิดการสอนขึ้นมา It all belongs to God. ทุกสิ่งทุกอย่างมาจากพระเจ้า So everything is spiritual. ทุกอย่างครับจริงๆมันควรจะอยู่ในโลกฝ่ายวิญญาณหมดเลย These two verses in Colossians ก็ในข้อพระคัมภีร์2ข้อในโคโลสี say, whatever you do it in the name of the Lord. ก็ไม่ว่าเราทำอะไรครับให้เราทำในพระนามของพระองค์ Whatever you do, อะไรก็แล้วแต่ที่เราท work at it with all your heart as working for the Lord. ำให้เราทำด้วยสุดใจของเราเหมือนที่เราทำถวายแด่พระเจ้า So, a Christian worldview says, ก็มุมมองแบบคริสเตียนบอกว่า it all belongs to God. ทุกสิ่งทุกอย่างครับเป็นของพระเจ้าหมดเลย And we do everything before the face of God. แล้วก็เราจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้า So everything is spiritual. ทุกสิ่งทุกอย่างควรจะอยู่ในโลกมุมมองความคิดฝ่ายจิตวิญญาณ We don't separate. เราไม่แยกมันออก So, the farmer planting his rice field, is that spiritual or not spiritual? คนกำลังปลูกข้าวครับอันนี้มันเป็นฝ่ายวิญญาณหรือว่าเป็นฝ่ายโลก What do you think? Anyone want to answer? ใครอยากลองเดาไหมครับ It's spiritual. มันก็เป็นฝ่ายวิญญาณได้ You know, one of the verses that I've been meditating on for the last month since I moved to this house we live in is in Genesis it says, God planted a garden. ก็มีข้อพระคัมภีร์หนึ่งที่ผมให้คนตลอด1 เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่ผมย้ายไปอยู่บ้านใหม่นะครับว่าในปฐมกาลเนี่ยพระเจ้าทรงปลูกร่างสร้างทุกอย่าง Who was the first gardener? ใครเป็นคนสวนคนแรกกันแน่ Who was the first farmer? ใครเป็นชาวสวนคนแรก God. พระเจ้าเอง Farming is God's work. ก็การเพาะปลูกเนี่ยก็เป็นงานของพระเจ้าด้วย How about the university student? แล้วก็นักศึกษาครับ We just asked that before. Is that spiritual? อันนั้นเป็นมันควรจะเป็นฝ่ายวิญญาณด้วยหรือเปล่า Well, there's students, okay, on the left. Cindy said the girl on the right is business lady. She's not a student. Okay, studying, is it spiritual? การเรียนครับมันเป็นสิ่งที่อยู่ในฝ่ายจิตวิญญาณได้หรือเปล่า We already said yes. God is the source of all wisdom. ถ้าเราตอบว่าใช่ใช่ไหมเมื่อกี้นะเพราะว่าสติปัญญาทั้งหมดเนี่ยก็มาจากพระเจ้า How about the garbage man? Is that spiritual work? แล้วคนเก็บขยะนะครับพวกเขากำลังทำงานฝ่ายจิตวิญญาณด้วยหรือเปล่า
He's cleaning up God's creation. ใช่ครับเพราะว่าเขากำลังทำความสะอาดในสิ่งทรงสร้างของพระ That เจ้า is such an important job. อันนี้เป็นงานที่สำคัญ The businesswoman, แล้วนักธุรกิจ is that spiritual? และอันนี้นะครับเป็นอยู่ในโลกฝ่ายวิญญาณได้หรือเปล่า Some people think, oh, that's about money, making money. God's not into making money. ก็บางคนก็บอกว่านี้เป็นการเกี่ยวกับเรื่องเงินเนาะพระเจ้าไม่น่าจะชอบเรื่องเงิน Did you know the Bible talks about money? รู้ไหมว่าในพระคัมภีร์เนาะมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเงินด้วย More than almost any other topic. แล้วก็พูด More than salvation. พูดเรื่องเงินนะมากกว่าความรอดซะด้วยซ้ำ The business person creates jobs so that people can live and buy food and feed their families. ก็เพราะว่านักธุรกิจเนี่ยเขาสร้างอาชีพใช่ไหมครับแล้วก็เลยทำให้คนมีอาชีพสามารถที่จะเลี้ยงดูชีวิตของตัวเองและครอบครัวได้ Doing business is spiritual work. การทำธุรกิจก็อยู่โลกฝ่ายจิตวิญญาณได้ How about the footballer? แล้วนักกีฬาล่ะครับ You guys, is football spiritual? คิดว่าการเล่นบอลเนี่ยเป็นฝ่ายวิญญาณได้หรือเปล่า Yes. Our God is a God of celebration. ก็เพราะว่าพระเจ้าของเราชอบที่จะเฉลิมฉลอง He created your bodies so it needs exercise to be healthy. ก็พระเจ้าสร้างร่างกายของเราครับเราทุกคนต้องออกกำลังกายนะ Playing football is spiritual work. ก็การเล่นกีฬาใช่ไหมครับฟุตบอลหรืออะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่อยู่ในโลกฝ่ายจิตวิญญาณได้ If we do it to the glory of God. ถ้าเราทำเป็นการถวายเกียรติแด่พระสิริของพระเจ้า Okay, so I'm going to let Cindy take it from here. ก็เปลี่ยนครับ Yeah, P. Phil has some of his most spiritual moments when he's out running. ก็พี่ฟิวครับก็มีเวลาที่ดีในจิตวิญญาณเมื่อออกไปวิ่ง He comes back and it's like, oh, God said something. แล้วก็ทุกครั้งที่กลับมาโอ้พระเจ้าพูดบางสิ่งบางอย่าง I was running and God spoke to me. ใช่ผมเชื่อก็เชื่อแบบนั้น ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ใช่ มาด้วย ใช่ครับ Yeah. Okay, so what we want to do is in your small groups, your tables, we want to give you some questions. สิ่งที่เราจะทำนะในแต่ละกลุ่มเราจะมีคำถามให้ All right. And, okay, so you see them up there. What are some beliefs that you see in your tribe or culture that are different from someone else in your group? ก็คำถามมีความเชื่ออะไรบ้างในเผ่าหรือวัฒนธรรมของตัวเราเองนะที่แตกต่างจากวัฒนธรรมของคนอื่นในกลุ่มของเรา Okay, so we'll talk about that one first for a few minutes, and then I'll move you on to the next question, okay? เราจะไปคำถามแรกก่อนนะครับก็ใช้เวลาสัก So แป๊บ remember, นึง put your thinking cap on ก็วันนี้เราใส่หมวกแล้วก็ใช้ความคิดเยอะ and have a conversation. ๆแล้วก็ให้มันพูดคุยกันครับ Okay, so the question is one more time. What are some beliefs that you see in your tribe or culture that are different from someone else in your group? ก็มีความเชื่ออะไรครับในเผ่าของเราวัฒนธรรมของตัวเราเองนะที่แตกต่างจากความคิดวัฒนธรรมของคนอื่นในกลุ่มเราแล้วก็เดี๋ยวเราจะขอการตอบสนองนะครับในแต่ละกลุ่ม
พี่ไม่เชื่ออะไรจะมีเด็กหลงกินน้ำมันก่อนแล้วเขาถือเดี๋ยวผู้ใหญ่คนถือผู้ใหญ่คนไม่ถือมีอะไรที่แบบมันจะแบบข้ามน้ำแล้วแบบเราแปลกๆไปอะไรเงี้ยแต่การเรียนน้ำเป็นชัดเจนค่ะต่างประเทศเราเอาเรื่องที่ดีนะแต่เราคุยกันต่อที่ดีก็ชิงยกก่อนไปก่อนก็โตพี่โตเก่งนะ Okay, so do we have some examples? Yeah, okay, ข right อ here. ตัวอย่างครับโต๊ะนี้เลยโต๊ะนี้เลย There you go. โอเคนิดพูดดีกว่าค่ะโต๊ะเราใช่ไหมคะ Okay, we used to. โต๊ะเราใช่ไหมคะพูดถึงการรินน้ำค่ะ ก็อเมริกาก็จะรินแบบไหนคะรินแบบนี้หรือรินแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าประเทศไทยบางกลุ่มบางคนบางครอบครัว การรินน้ำโดยการหงายเรือค่ะหมายถึงว่ารินให้คนตายค่ะเราก็จะไม่กินผู้ใหญ่เหล่านั้นเขาจะไม่กินเลยคนแก่ๆเพราะว่าเป็นการรินให้กับคนตาย ถ้าจะรินต้องรินแบบนี้ค่ะไม่ได้ต่อก่อนมีว่าก่อนค่ะประมาณนี้ค่ะ Okay, anyone else? That's so interesting. Okay. Over here. ตัวนี้กับตัวนี้ ในวัฒนธรรมของหนูนะคะในความเชื่อก็คือเขาจะไม่ให้ความสำคัญกับผู้หญิงค่ะเพราะเขาคิดว่าผู้หญิงไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เพราะแบบเกี่ยวกับเรื่องการเรียนใช่ไหมคะเขาจะไม่ให้ความสำคัญเพราะเขาคิดว่าผู้หญิงเรียนไปเดี๋ยวก็แต่งงานแล้วก็ไปอยู่บ้านเลยเขาก็ไม่ได้อยู่บ้านเลยเขาไม่ได้ช่วยงานอะไรเพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะไม่ให้ความสำคัญกับผู้หญิงเท่าไหร่เขาจะให้ความสำคัญกับผู้ชายมากกว่าเพราะเขาคิดว่าผู้ชายจะมีประโยชน์แล้วก็จะสามารถแบบทำให้แบบสืบตระกูลเขาต่อไปได้ก็เลยทำให้ผู้หญิงเราช่วยเลยคิดว่าเราจะไม่มีความสำคัญไม่มีค่า Yes, this is a very, very common one. Thank you very much. อันนี้ต้องเป็นเรื่องปกติเลย All over the world, and we see this ไม่ many ใช่แค่ times. ของที่นี่นะแต่ว่าทั่วโลกก็จะเกิด Okay, one more. อีกหนึ่งโต๊ะอีกหนึ่งโต๊ะ Anyone? Yeah. Okay. มุกไม่มีเหรอ ระยะในการกินข้าวค่ะการทานข้าวบนโต๊ะอาหารค่ะคือของไม้ก็คือแบบเวลากินข้าวใช่ไหมคะเราก็ต้องตามให้ผู้ใหญ่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเป็นในวัฒนธรรมหรือว่าครอบครัวของหนูใช่ไหมก็จะเป็นเราจะมีจานใหญ่ๆอันหนึงแล้วก็มีแกงตรงกลางใช่ไหมคะแล้วก็ไปกินพร้อมกันคือเราจะไม่มีแบ่งว่าผู้ใหญ่หรือว่าเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นแบบเนี้ยค่ะเวลากินข้าวใช่ไหมคะก็ต้องกินพร้อมกันถ้าไม่กินก็คือไม่เป็นไรก็แล้วแต่เขาก็ไม่ต้องกินอะไรเงี้ย Yeah, and you know, in America, oftentimes the child they let the children eat first. แต่ถ้าเป็นบางในวัฒนธรรมอเมริกันครับเขาจะให้เด็กๆกินก่อน Because they know they're hungry and they want to hurry, because they're going to go, yeah. เด็กๆนั้นก็หิวง่ายแล้วก็ข้าว Yes, so interesting. Okay, so the next question. คำถามต่อไปครับ What are some beliefs in your tribe or culture that are not biblical? ก็มีความเชื่ออะไรบ้างในเผ่าหรือวัฒนธรรมของตัวเราเนาะที่ไม่ตรงตามพระคัมภีร์ Or that are biblical? หรือว่ามันตรงตามหลักพระคัมภีร์ Okay, you can choose. ทั้งไม่หรือว่าตรงก็ได้ All right, a few more minutes. ก็เหมือนเดิมให้เราคุยกันในโต๊ะเนาะ
me just say that every culture has both. They have biblical and non-biblical things in them. Let me just say that every culture, okay? ก็เชื่อว่าทุกวัฒนธรรมมันมีบางอย่างที่ตรงตามหลักพระคัมภีร์แล้วก็ไม่ตรงตามหลักพระคัมภีร์ Okay? Because we're all created in God's image. And, yeah. เราทุกคนถูกสร้างมาตามแบบพระเจ้า He's placed truth in us. Okay, so someone want to volunteer? มีใครอาสาสมัคร Something in your tribe or culture that is not biblical or that is biblical. ก็ Okay. เป็นไม่พูดค่ะเป็นไม่น้องพูด ก็เกี่ยวกับประเพณีที่งานศพอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเวลาคนตายปุ๊บเราจะฝังปั๊บใช่ไหมคะคริสเตียนแล้วเสร็จแล้วปีต่อปีอย่างเงี้ยคือคนในหมู่บ้านเนี้ยเขาก็จะไปที่งานศพนะไปทำความสะอาดไปสุสานใช่ค่ะแล้วก็ไปร้องเพลงคริสเตียนให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาร่วมกันทำทุกๆปีเงี้ยจะก็เลยแบบมันตรงไหมอย่างเงี้ยก็ถามพี่แรงใช่พี่แรงว่ามันไม่ตรงกับผีว่าคนตายเขาไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อยู่ Okay. Yeah. Okay. Again. สิ่งนั้นเป็นประโยชน์ค่ะนี่เป็นพันแล้วเป็นดีค่ะด้วยไอ้เรื่องหมู่บ้านหนูค่ะ บ้านหนูใช่ไหม บ้านหนูก็แหละ ไม่ต้องกลัว โอเคบ้านหนูก็เขาจะให้ความสำคัญกับการรับปฏิสมาคือถ้าสมมติว่าถ้าเราไม่มีวุฒิภาวะหรือว่าการเป็นผู้นำจากในอายุ30กว่าอะไรเงี้ยหรือ20กว่าใช่ไหมคะเขาก็จะไม่ให้รับปฏิสมาเพราะว่าด้วยความว่าแบบนี้โอเคฟังดีๆนะคะฟังดี โอเคค่ะ ฟังดีๆค่ะฟังดี ๆค่ะก็คือเขาหมู่บ้านหนูก็คือเขาจะให้ความสำคัญกับปฏิสมาสำหรับเด็กๆที่อายุประมาณ10กว่าหรือว่า20ต้นๆอย่างเงี้ยเขาจะก็ยังไม่ให้แบบว่ารับปฏิสมาเพราะว่าเขาถือว่าเรายังไม่รู้อะไรมากพอในเรื่องราวของพระคัมภีร์แล้วก็ที่บ้านหนูเขาจะยึดถือแบบพระคัมภีร์แบบเขาเคร่งมากใช่ค่ะคือถ้าสมมติว่าเราอยู่ก่อนแต่งอย่างนี้ใช่ไหมคะก็จะทำแบบคือเขาจะไม่รับเลยคือเขาจะไม่ให้เข้าแบบถ้าแต่งงานพิธีแต่งงานเนี่ยจะไม่ให้ไปแต่งที่โบสถ์เลยเพราะว่าเหมือนกับว่าเราผิดในสิ่งที่พระบัญญัติประกาศใช่ค่ะนั่นก็คือแล้วก็ที่สำคัญคือพิธีมหาสนิทใช่ไหมคะพิธีมหาสนิทก็คือถ้าสมมติว่าเราทำผิดกฎบัญญัติ10ประการปุ๊บอย่างเงี้ยค่ะก็คือแต่ละคนจะไม่แบบห้ามกินเลยอะไรอย่างเงี้ยห้ามทำเลย Wow. Okay. Interesting. ๆอีกอย่างหนึ่ง Wow. คือเมื่อกี้นี้พูดอย่างหนึ่งด้วยค่ะว่าถ้าเด็กคนนั้นใช่ไหมคะแต่ละคนใช่ไหมคะบางคนรับปฏิสมาตั้งแต่อายุ20ก็มีหรือ18ก็มีใช่ไหมคะแต่ที่นิดบอกก็คือว่าหมู่บ้านเขาถ้าไม่มีวุฒิภาวะหรือไม่แบบมีความรู้มากพอเกี่ยวกับพระคัมภีร์หรือไม่พร้อมที่จะดูแลตัวเองห้ามรับปฏิสมาค่ะ Wow. Okay. อีกที Interesting. biblical not biblical Okay, so one more, and then we are going to wrap this session, this part of the session up. ก็คอยคนหนึงครับที่จะแบ่งปันนะเดี๋ยวเราจะสรุปกัน คือในวัฒนธรรมของกะเหรี่ยงนะฮะคือมันจะเป็นแบบว่าในสมัยเด็กๆใช่ไหมคือพ่อกับแม่หรือว่าผู้ใหญ่ครับเวลาที่เขาไม่อยากให้เด็กออกจากบ้านตอนกลางคืนนะฮะเขาจะไม่พูดตรงๆฮะเขาจะใช้ความคิดมุมมองที่สอนต่อๆมาเฮ้ยอย่าออกข้างนอกนะเดี๋ยวผีมาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบคือมันทำให้เด็กเกิดความกลัวผมเชื่อว่าไอ้สิ่งที่ถูกถ่ายทอดแล้วมันฝังอยู่ในมุมมองของเด็กแล้วเด็กก็เรียนหลายคนเวลาโตขึ้นมาแล้วนอนคนอื่นไม่กล้านอนนะเพราะว่ามีความฝังเขาเรียกว่าอะไรเรียกว่าความเชื่อหรือว่าการที่สอนเขาปลูกฝังอยู่ในความเชื่อของเขาแล้วก็มันก็เลยทำให้เขาไม่สามารถที่จะก้าวผ่านความกลัวได้ผมก็เลยรู้สึกว่านี่คือเป็นสิ่งที่ขาดบางทีเพราะว่าเขาบอกว่าความรักของพระเจ้าก็ปราศจากความกลัวใช่ไหมฮะก็เลยรู้สึกว่าซึ่งขัดแย้งอย่างสิ้นเชิงทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่อะไรอีก Wow.
just a moment ago, I was talking to Owen, and we were talking about how that our children, by the time they're 18 years old, we've, I don't know, at least in our family, many families in America, by the time you're 18, you're on your own. ก็เมื่อกี้ครับฉันเราได้คุยกับพี่อ้วนนะว่าถ้าเป็นคนอเมริกันเนี่ยตามหลักวัฒนธรรมถ้าอายุ18เมื่อไหร่นะก็ชีวิตเป็นของคุณแล้วออกจากบ้านซะ So by the time they're a little child, we're preparing them so that when they get 18, bye-bye. เราเลี้ยงเขาเนาะด้วยการดูแลตั้งแต่เด็กมาเรื่อยๆ18ปุ๊บก็บอกลากันซะบ๊ายบาย But with Asian culture, it's about community, and you're together, and you're not in a hurry to get rid of anybody. ก็แต่ว่าในวัฒนธรรมเอเชียนะครับทุกคนเราก็มีส่วนร่วมอยู่ในการบ้านใหญ่ๆนี่แหละบ้านโตๆมีทุกคนตลอดเลย And even when you're 30, 40 years old, you may still be with your family. ก็บางคน30แล้ว40แล้วก็ยังอยู่กับพ่อแม่อยู่เลย Because we're all in this together. เพราะว่าวัฒนธรรมของเราต้องให้อยู่ร่วมกัน Right? Very different. มันแตกต่างกัน Okay, so let's see. We're going to take a break now. เดี๋ยวเราจะพักเบรก Did you want to mention, Phil? Just as we finish up this session, we have 3 things we wanted to remind you of. ก็ก่อนที่เราจะจบครับมี3สิ่งที่เราจะย้ำเตือน What is it? Where is it? Oh, okay. So, summary for this session. ก็สรุปครับสำหรับเซสชันนี้ Ideas have consequences. ก็ความคิดของเราแล้วมันจะมีผลกระทบตามมาเสมอ Okay. Number 2, อย่างที่2 we are to love God with all of our mind. เราต้องรักพระเจ้าด้วยสุดความคิดของเราด้วย And number 3, ก็อย่างที่3 a biblical worldview is very, very important. แล้วก็การมีมุมมองตามแบบพระคัมภีร์เป็นสิ่งที่สำคัญมากในการดำเนินชีวิต Okay. All right, we're going to take a 5-minute break. Is that okay? My culture won't allow that. All right, 5-minute break. When you come back, we have a little special kanon for you. ก็เราจะมีพักเบรก5 นาทีนะครับแล้วก็มีขนมพิเศษให้กินด้วยเป็นเลยกบยังขายกล้วยประกาศครับประกาศใครอยากซื้อกล้วยอุดหนุนโครงการนะครับก็ซื้อได้นะครับอย่าหยิบฟรีนะครับขอให้ช่วยจัดด้วย มีฟรีอยู่ในถาด ไม่ฟรีนะครับ มีฟรี กล้วยที่อยู่ในถาดของฟรีอยู่ในถุงซื้อครับ ถ้าติดใจอยู่ในถาดก็ซื้อกลับบ้านก็ได้นะคะไม่รู้ซื้อกล้วยเราให้เรากินเขาบอกว่าไม่อร่อยคืออยากรู้ว่าน้องพี่พกยังไงก้อนเนี้ยอยากว่า ทานขนมได้นะคะทานขนมได้นะคะ5 นาทีนะคะร้อนอยู่นี่ค่ะกินขนมแล้วกินขนม5 นาทีCheck 1 2 1 2 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9
Check 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Check 1, 2, 1, 2, 1, 2. Check 1, 2. Yeah, it's just. ต้องสีม่วงเหรอสีแดงหรือเปล่าพี่น่าเป็นสีที่ทำมาลื่นๆเหรอมึงที่เราแบกมาพี่มีที่บ้านที่บอกCheck. Back in again. Yeah, although I think we could take that example and go down to noise as well. Này bọn mấy bạn em tự nhiên nhạc gì vậy? ถึงขั้นเกาะกระจกแล้วจ้ะ